แค่7 นาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะหลอกเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการเสียใจ